สวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L ครับคลิปในวันนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปตอนที่2แบบเฉพาะกิจต่อจากคลิปที่ผมทำการแกะดีเฟนส์ของบอสไปตอนประมาณสิ้นเดือนก่อนครับหลังจากที่ปล่อยคลิปออกไปไม่กี่วันเกมเนี้ยก็ดัดหลังผมไปแล้วผมชอบโดน ROX ดัดหลังเลยกันฮะมีแผ่นหลุดออกมาครับไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าแหละในส่วนของตัวบอส MVP มินินะครับมันมีเรื่องของค่าสเตตัสพลังป้องกันแบบใหม่ที่หลายๆคนหลายอาชีพครับไปลองเทสดาเมจกันมาก็สัมผัสกันได้ว่าเฮ้ยตัวฉันตีเบาลงแต่ละอาชีพเนี่ยก็ตีเบาลงไม่เท่ากันครับผมซึ่งไอ้บอสที่มันหลุดออกมาเนี่ยครับข้อมูลตัวเนี้ยมันก็คือในส่วนของบอสในอนาคตที่ผมมองว่าน่าจะมาในแพท130ซึ่งไอ้บอสแบบนี้เนี่ยครับมันเอามาใช้ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมมองว่าตรงนี้ครับมันคือชะตาที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้วันหนึ่งครับผมไอ้ดาเมจที่คุณตีเบาลงในช่วงนั้นเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบอสแต่ละอาชีพเนี่ยทำไมถึงตีเบาลงไม่เท่ากันเรามีวิธีเตรียมตัวจะรับแพทหน้าอย่างไรบ้างและผลกระทบของการปรับบอสแบบนี้ครับผมว่ามันจะกระทบกับอาชีพต่างๆแบบไหนกระทบกับผู้เล่นที่มีงบต่างๆกันอย่างไรวันนี้ครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับผมโดยที่เริ่มต้นเลยครับผมได้ทำการจำแนกอาชีพครับที่เป็นอาชีพสายโจมตีในเกมนี้เนี่ยออกไป2สายใหญ่ซึ่งมันก็มีแค่สายคีกับสายเจาะนั่นแหละโดยที่ผมได้ทำการลิสต์ออกมานะครับว่ามันมีอาชีพสายอะไรบ้างซึ่งเป็นอาชีพทำดาเมจและยังมีคนเล่นอยู่นะครับมันอาจจะมีบางอาชีพที่เพื่อนๆไม่เห็นอย่างเช่นพระทุบหรือว่ารอยกาสายหอกแอสซัสซินสายมีสกิลอะไรแบบนี้ครับหรือพวก SC สายมีดตรงนี้คือไม่มีเลยเพราะผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่มีคนเล่นนะครับผมจำแนกออกมาต่างๆกันครับซึ่งจำนวนประชากรเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันด้วยครับเริ่มจากสายคลิกก่อนสายคลิกเนี่ยผมได้ออกมาทั้งหมด9อาชีพด้วยกันครับซึ่งอาชีพที่9เนี่ยมันเป็นอาชีพใหม่อย่างกันสลิงเกอร์ที่เดี๋ยวผมจะทำการสตรีมครับประมาณช่วงไม่เกินวันอาทิตย์นี้เนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาดูกันสลิงเกอร์ครับเรื่องของอาวุธเรื่องของสกิลสเตตัสของมันน่าจะอัพประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกันแบบสดๆเลยครับผมแต่เท่าที่ผมไปดูคร่าวๆมาตอนนี้เนี่ยเหมือนอาชีพมันจะเป็นสายขี้ตีไกลนะแต่ว่าเป็นสายสกิลหรือตีธรรมดาเนี่ยเหมือนจะขึ้นอยู่กับอาวุธมากกว่าครับตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้มาดูพร้อมๆกันครับแต่ที่บอกได้แน่ๆเลยคือเป็นอาชีพสายคลิกครับไม่ว่าคุณจะเล่นอาวุธสายไหนก็ตามเนาะที่เหลือครับจะเป็นพวกอาชีพสายเจาะครับซึ่งอาชีพสายเจาะเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3ประเภทย่อยประเภทแรกเลยครับคือพวกเจาะธรรมชาติที่มันตีแบบติดเดฟสโตอะไรพวกนี้ครับผมตรงนี้ครับผมได้มาทั้งหมด8อาชีพด้วยกันแล้วก็จะมีอาชีพสายเจาะที่มีความสามารถในการตีทะลุเกาะศัตรูได้ครับจะมีอยู่2อาชีพแล้วก็อาชีพพิเศษ1ตัวครับที่บรรดาพวกพี่ๆสุลต่านกันเขาชอบเล่นตอนนี้เป็นอาชีพขวัญใจเขาเลยคืออาชีพสายเจาะที่ตีแรงขึ้นตามดีเฟนส์ของศัตรูอย่างชูล่าสายปาบอลครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอสกับผมสเตตัสบอสจะอยู่ตรงนี้ครับที่ผมทำการแกะเอามาแล้วยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวออกลอดกับออกฮีโร่นะครับผมโดยที่แพทปัจจุบันที่เราอยู่ณตอนนี้หรือว่าแพทเก่านะครับดีเฟนส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณที่127 reduction อยู่ที่ประมาณ37ซึ่ง reduction เนี่ยตามที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆไปแล้วครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันยังไม่แน่นอนครับว่า reduction ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหน้าหรือว่าเป็นตัวหลังหรือว่ามันผสมกันอยู่ซึ่งตรงนี้นะครับมันไม่สามารถแกะได้จากไฟล์เกมครับถ้าเกิดอยากรู้ต้องถามอลันอย่างเดียวครับถามมิสเตอร์แอลคงตอบไม่ได้ตรงนี้ครับในคลิปนี้เนี่ยก็ขออนุมานว่ามันเป็นส่วนของ reduction ตัวหน้าไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมซึ่งสำหรับช่วงที่มันมีแพทหลุดออกมาเนี่ยผมได้ทำการแกะ defense ของ ออกลอด ออกโลที่เลเวล120มาเหมือนกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ defense เนี่ยจาก127ลงมาเหลือแค่69นั่นเองครับกับ reduction เนี่ยจาก37เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น80เลยทีเดียวครับผมทีนี้ครับด้วยความที่ข้อมูลตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปผมได้ทำการเข้าไปเซอร์เวย์ในเซิร์ฟไต้หวันครับแต่เผอิญว่าไอเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเซิร์ฟล้างครับผมก็ไอพวกบอสอะไรทั้งหลายเนี่ยเพื่อนๆลองดูเลเวลดูครับเลเวลมันไม่ได้แตกต่างจากบอสของเซิร์ฟเราตอนนี้เท่าไหร่เลยหลายๆตัวเนี่ยไม่ถึง120ยังไม่มีตัวไหนถึง130เลยด้วยซ้ำครับสเตตัสที่ผมแกะเอามาเท่าที่ผมแกะได้เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างแกว่งครับเพราะว่าไอพวกบอสเทียร์หลังๆเนี่ยผมก็ยังไปไม่ถึงผมได้ reduction เนี่ยมาตั้งแต่ประมาณ70ขึ้นไปถึง 90% กว่าๆ defense เนี่ยได้มาตั้งแต่ประมาณสัก60-70% ขึ้นไปถึงเป็น100ก็มีครับทำให้ผมรู้สึกว่าข้อมูลตัวนี้มันค่อนข้างไม่แน่นอนจะเอามาเทียบมันก็ค่อนข้างยากครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอให้มันเข้าเซิร์ฟเราก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะโดยที่เริ่มต้นตอนที่เลเวล120ก่อนเลยครั้งแรกตอนที่วันแพทเข้าแพทวันแรกครับผมหรือว่าช่วงใกล้ๆเลเวล120ครับแล้วก็จะไปลองตอนเลเวล125แล้วก็130อีกทีนึงก็ถือโอกาสประกาศให้เพื่อนๆทราบตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ล่าบอสเทียร์หลังแล้วก็หลังๆผมไม่ค่อยแอคทีฟกับเกม ROX เท่าไหร่นะครับข้อมูลของบอสเนี่ยก็จะยังไม่ครบผมก็อยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนที่ล่าบอสเป็นประจำแล้วก็บังเอิญว่ามีอาชีพไนท์เนี่ยที่เคยสวิตเอาไว้แล้วหรือว่ายินดีให้ผมเปิดอาชีพไนท์สวิตเพิ่มให้นะครับผมก็ลองอินบ็อกซ์มาคุยกับผมได้นะครับอยากจะลืมอย่าดีมาทำข้อมูลเป็นดัตต้าเบสเอาไว้แบ่งกันในกลุ่มคอมมูนิตี้ของผู้เล่น ROX ประเทศไทยซะหน่อยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะเอื้อเฟื้อนะครับผมยังไงก็รบกวนอินบ็อกซ์มาคุยกันได้นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้มากๆเลยนะครับผมต้องรบกวนเพื่อนๆแล้วนะครับโอเคครับซึ่งข้อมูลที่ผมจะเอามาเทียบกับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดู
อันที่ดูแล้วน่าจะเห็นภาพที่สุดแล้วก็น่าจะแบบใกล้เคียงที่สุดก็คือจะเป็นสเตตัสของออกหลอดออกโลเลเวล120เหมือนกันช่วงที่แผ่นหลุดออกมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือเนี่ยครับอย่างที่บอกไป reduction เพิ่มขึ้นเยอะมากแต่ defense เนี่ยหายไปเยอะมากถ้าพูดถึงในเชิงตัวคูณครับข้อสังเกตของมันก็คือจริงๆแล้วตัวคูณรวมมันน้อยลงนะ127 37นะครับเอามาคูณรวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นตัวคูณป้องกันที่มีค่าเท่ากับประมาณสัก 3.11 แต่ค่าใหม่69 80นะครับมันได้ออกมา 3.042 เองซึ่งตรงนี้มันน้อยลงนะถ้าเกิดว่าทางทฤษฎีเนี่ยครับเราสามารถปรับตัวคูณของเราเนี่ยก็คือลดค่าเจาะที่มีผลต่อ defense มาเพิ่มค่าโบที่มีผลต่อ reduction เนี่ยได้แบบอัตราส่วน1 ต่อ 1เลยตัวเราจะตีบอสแรงขึ้นนะครับแต่ว่าตรงนี้น่ะมันทำไม่ได้จริงหรอกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดู impact ของแต่ละอาชีพกันครับผมเริ่มต้นจากสายคลีกันก่อนเลยครับผมสำหรับสายคลีนะครับการที่ดาเมจคลีมันจะลดลงได้มันจะมีอยู่3ปัจจัยด้วยกันอันแรกคือ critical damage reduction ซึ่งค่าเนี่ยผมให้มันสีเทาเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ทำบอสก็ไม่มีมอนสเตอร์ก็ไม่มีกับผมทำให้คนเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรมันเท่าไหร่ครับหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวที่เป็นสีแดงนี่ครับก็คือdamage reduction ทั้งตัวหน้าและตัวหลังครับด้วยความที่สายคลีนะครับผมเดิมทีเขาไม่สนใจ defense boss อยู่แล้วครับว่ามีค่าเท่าไหร่เขาจะสนใจแค่ reduction เท่านั้นฮะ reduction เพิ่มขึ้นจาก37เป็น80ประมาณเท่าตัวครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าดาเมจก็หายไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ตัวคูณอะไรในตัวเนี่ยเพื่อดึงดาเมจกลับมาได้ด้วยของเท่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตีแรงขึ้นมาเหมือนเดิมเนี่ยคือคุณต้องทำของเพิ่มลูกเดียวเลยเรียกได้ว่าโดนลดดาเมจแบบถาวรนะผมพวกอาชีพสายคลีทั้งหลายไม่ว่าคุณจะเป็นการตีธรรมดาหรือใช้สกิลก็ตามถ้าเทียบความรุนแรงในการเนิร์ฟนะครับตั้งแต่1 ถึง 3 ดาวที่เป็นคะแนนเต็มเนี่ยผมมองว่าสายคลีนะโดนเนิร์ฟไปประมาณ2 ดาวนะครับหรือว่ากลางๆเลยแหละทีนี้ไม่ต้องห่วงครับผมคุณไม่ใช่คนเดียวที่โดนเนิร์ฟครับสายอีกสายนึงเนี่ยที่คล้ายๆกันกับสายคลีก็คือสายเจาะที่ตีทะลุดิเฟนส์ครับผมสายนี้นะครับในส่วนของการลดดาเมจของเขาเนี่ยมันจะมีตัวแปรที่มีผลอยู่2ตัวก็คือค่าดาเมจรีดักชั่นที่เป็นตัวหน้ากับตัวหลังหรือว่าตัวแท้ครับข้อได้เปรียบของสายเจาะที่ตีทะลุดิเฟนส์คืออะไรคือเขาเหมือนกับแค่ได้เจาะฟรีๆมาถ้าเกิดว่าตีมอนที่มีดิเฟนส์สูงครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยบอสดิเฟนส์127เหมือนเขาได้เจาะมา127ฟรีๆครับแต่ตอนเนี้ยดิเฟนส์ของบอสมันลดลงทำให้อิมแพคที่เขาเคยได้ตรงนี้มันน้อยลงเจาะฟรีที่เคยได้127เหลือแค่69หายไปประมาณครึ่งนึงแล้วก็แน่นอนครับว่าไอ้ 60% ที่หายไปเนี่ยคือแทบจะเอากลับมาใช้อะไรไม่ได้เลยดีกว่าครับมันหายไปเลยดื้อๆไม่สามารถแปลงตัวคูณเป็นอย่างอื่นได้ดาเมจมันก็จะดรอปลงไปทันทีครับโดยที่ไม่มีทางชดเชยได้ด้วยของเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักในการเนิร์ฟของมันครับผมมองว่าใกล้เคียงกันกับสายคลีอยู่ที่ประมาณสัก2 เต็ม 3 ดาวนะครับผมกลางๆเหมือนกันนะครับมีผลพอสมควรเลยทีนี้ครับสายที่ผมมองว่าโดนเนิร์ฟน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นสายเจาะแบบธรรมชาติครับอาจจะเป็นสายเจาะที่ปกติตีติดดีเฟนส์อยู่แล้วเพราะว่าเขาสนเรื่องค่าดีเฟนส์แล้วก็ค่าเจาะการที่บอสเนี่ยมีดีเฟนส์น้อยลงก็คือเหมือนกับว่าเขาตีแรงขึ้นแต่ว่า reduction เพิ่มขึ้นตัวเนี้ยก็มาชดเชยกันแต่ส่วนที่มันลดลงไปเนี่ยครับเรียกได้ว่าตัวคูณดีเฟนส์แบบใหม่เนี่ยรวมแล้วมันได้น้อยลงจริงๆแล้วมันควรจะได้บัฟหรือเปล่าผมมองว่าไม่นะมันเป็นการเนิร์ฟแบบเบาๆมากครับประมาณครึ่งดาวถึงดาวนึงเพราะปัญหาต่อมาที่สายเจาะธรรมชาติต้องเจอเนี่ยครับก็คือธรรมชาติของเกม ROX แล้วเนี่ยค่าโบนัสมันทำยากกว่าค่าเจาะแล้วก็การที่จะได้มามันครับมันจะมีราคาสูงกว่าค่าเจาะยกตัวอย่างเช่นออฟในประดับอย่างเงี้ยครับไม่มีออฟโบนะครับแต่ว่ามีออฟเจาะในอาวุธอย่างเงี้ยครับผมเราสามารถทำค่าเจาะเบสได้ที่เป็นค่าแฟลตแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำค่าโบนัสที่เป็นเปอร์เซ็นต์คุณต้องไปเล่นออฟกิฟต์ครับราคามันค่อนข้างสูงค่าแฟลตอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ครับผมสำหรับค่าเจาะเนี่ยมันแปลเป็นค่าไฟนอลเพนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้แต่ค่าแฟลตของค่าดาเมจโบนัสครับมันคือค่าดาเมจฟิกที่แทบจะไร้ค่าเลยเวลาที่ตัวละครเราเลเวลสูงๆครับทำให้ตรงนี้ครับผมมองว่ามันเหมือนกับว่าในทางทฤษฎีเนี่ยมันจะเป็นการบัฟแต่ในทางปฏิบัติมันคือการเนิร์ฟแต่ค่อนข้างเนิร์ฟเบากว่าสายอื่นนั่นเองครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะทำการบาลานซ์ตัวละครตัวเองใหม่ได้ให้ดาเมจเนี่ยได้กลับคืนมาได้บ้างถึงแม้ว่าจะได้ไม่แรงเท่าเดิมแต่มันไม่ได้แย่ถึงขนาดอาชีพอื่นอย่างสายคิหรือสายเจาะที่ตีทะลุก่อนเนี่ยที่เขาไม่สามารถทำให้ดาเมจกลับมาใกล้เคียงของเดิมได้ด้วยงบเท่าเดิมเลยนะครับผมทีนี้ครับสายที่โดนหนักที่สุดครับจะเป็นสายเจาะที่ตีแรงขึ้นตามดีเฟนส์ของศัตรูชีพยอดฮิตของพวกพี่ๆเขานั่นเองครับผมชูล่าปาบอลครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่มันเป็นสายเจาะแล้วตีไม่ทะลุดีเฟนส์ของเป้าหมายลดลงมันก็ตีแรงขึ้นแหละครับแต่ว่าในส่วนของอาวุธเงาของเขาครับที่มันตีแรงขึ้นตามดีเฟนส์ศัตรูเนี่ยมันมีผลมากกว่าในส่วนของดีเฟนส์ที่หายไปครับมากขนาดไหนมีตารางอีกอันนึงให้เพื่อนๆดูข้างๆตรงนี้ครับผมอาชีพชูล่าเนี่ยครับทุกๆค่าแฟลตดีเฟนส์500หน่วยที่เยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพครับผมมันจะเพิ่มดาเมจขึ้นเป็นสเต็ปละเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละขึ้นอยู่กับอาวุธเงาครับซึ่งผมทำการลิสต์เปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ตั้งแต่เงา6ถึงเงา10ขึ้นอยู่กับงบของตัวละครแต่ละคนครับผมทีนี้ครับมันจะมีผลขนาดไหนเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการกะค่าโดยประมาณของผมเองครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับค่าตรงนี้ลึกต้องไปถามอลันนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดยังไงครับผมเพราะว่าส่วนของดีเฟนส์เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันประกอบไปด้วยดีเฟนส์ตัวหน้าที่เป็นค่าแฟลตกับดีเฟนส์ตัวหลังที่เป็นไฟนอลเดฟอยู่อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์อย่างละเท่าไหร่ผมก็เลยทำการสมมติว่ามันมีอย่างละครึ่งก็แล้วกันครับผม
ถ้า defense ครึ่งหนึ่งของ127กับ69เนี่ยมันคือค่า defense ที่มาจากค่าแฟลตหรือ defense ตัวหน้าเนี่ยซึ่งครึ่งหนึ่งของมันคือ64กับ35%ตามระดับครับมันจะตีเป็นค่าแฟลตที่เท่าไหร่64%ค่าแฟลตคือ 2,200 โดยประมาณ35%ค่าแฟลตจะอยู่ที่700ครับสังเกตไหมว่าห่างกันเยอะมากเพราะว่าค่าแฟลตพวกนี้เนี่ยยิ่งดันสูงเท่าไหร่มันยิ่งต้องใช้จำนวนมากในการให้ได้เปอร์เซ็นต์ 1% ขึ้นมาครับการที่ defense มันหายไปเยอะขนาดนี้เนี่ยทำให้ค่าแฟลตมันหายไปแบบเยอะมากๆเปอร์เซ็นต์หายไปครึ่งนึงแต่แฟลตหายไปเกินครึ่งครับพอแฟลตหายไปเกินครึ่งเกิดอะไรขึ้นครับผมไอ้ค่าโบนัสตรงนี้ที่เคยคิดครับหายไปเยอะมากเลยครับถ้าเกิดว่าที่เงา6ครับผมทุกๆ500ได้ 8.8 เนี่ยมันจะเหลือแค่ขั้นเดียวครับคุณจะเหลือแค่ 8.8% จากเดิมที่คุณได้โบนัสดาเมจตรงเนี้ยเป็นตัวคูณแยกเฉพาะขึ้นมาอีกตัวนึงเลยนะ 35.2% ครับแล้วถ้าเกิดว่าเงา10ครับจาก 60.8 เหลือ 15.2% ครับเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยหายไป 75% เลยนะครับสำหรับตัวคูณดาเมจตรงเนี้ยอันนี้เลยเป็นที่มาหลักๆครับที่ทำให้ชูล่าเนี่ยดาเมจหายไปเยอะกว่าอาชีพอื่นมากเพราะว่านอกจากตัวละครคุณสมดุลเสียเพราะว่ามอนเนี่ยรีดักชันมันเพิ่มขึ้นเลยดีเฟนส์ลดลงทำให้เจาะคุณล้นแล้วประสิทธิภาพของสกิลจากอาวุธเงาของคุณเนี่ยน้อยลงแบบถึง 75% ครับแต่ถ้าเกิดถามผมเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมคือโดยพื้นฐานของอาชีพชูล่าบาบอนเนี่ยมันเป็นอาชีพตีแรงนะครับต่อให้ตรงนี้หายไปมันก็ยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำดาเมจกับบอสได้ดีอยู่ดีแหละยังเป็นท็อปเทียร์เลยครับก็เรียกได้ว่าชูล่าบาบอนครับเป็นอาชีพที่โดนเนิร์ฟหนักที่สุดในบรรดาทุกอาชีพเลยครับก็ถ้าเกิดว่ามีคะแนนเต็ม3ดาวก็คงต้องให้3ดาวนั่นแหละทีนี้ครับผมการที่บอสปรับเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อการทำของในอนาคตของเราอย่างไรบ้างครับแรกๆผมก็คิดนะเฮ้ยถ้าเกิดว่าบอสรีดักชันมันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะมีผลกับมอนไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามอนรีดักชันมันน้อยอะเราต้องทำของคนละอย่างกันเลยนะเราจะทำของชุดเดียวไม่ได้แต่พอผมไปดูค่าเฉลี่ยของดีเฟนส์กับรีดักชันของมอนในแพท130นะครับดีเฟนส์ของเขากายภาพจะอยู่ประมาณ132-133%เวทเนี่ยจะอยู่ที่ 114.5 ขณะที่รีดักชันจะอยู่ประมาณ82ซึ่งถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับบอสที่เลเวล120นะครับอันนี้ย้ำมา120นะจะอยู่ที่ประมาณ 80% ครับซึ่งถ้าเกิดว่าบอสเนี่ยมันไปถึงเลเวล130อ่ะผมมองว่าตรงนี้ครับไม่น่าจะหนีจากมอนเท่าไหร่เต็มที่รีดักชันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก90ไปถึง 100% 20% เนี่ยผมมองว่ามันยังพอใช้ของเซตเดียวกันได้ในเรื่องของการทำของเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้เป็นปัญหาในขณะที่ว่าต้องทำของแยกเซตกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไปหาค่าโบจากไหนครับเพราะว่าเกมนี้ค่าโบหายากหลายๆคนครับที่งบไม่ถึงออฟกิฟต์ครับก็พยายามที่จะทำออฟตัวคูณเท่าที่จะทำได้หลังๆเนี่ยเริ่มมีคนที่จะไปเล่นออฟเจาะกันมากขึ้นก็คือออฟเจาะแฟลตในเมืองพายอนใช้คอมโบกับออฟเจาะที่เป็นออฟเจาะอัลเบอร์ต้าในระดับครับเหมือนกับว่าเราดันตัวคูณในอาวุธเพราะว่าตัวคูณส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะได้ผลดีกว่าสเตตัสโดยเฉพาะอาชีพที่มีสเตตัสหรือตัวละครที่มีสเตตัสเกิน 3,000 ขึ้นไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าผลกระทบเนี่ยมาเต็มๆกับคนที่ทำค่าเจาะเยอะเลยเพราะว่าค่าเจาะของคุณเนี่ยสมดุลเสียแน่นอนเวลาเจอบอสแพทหน้าและดีเฟนส์ของบอสแพทหน้าผมมองว่าต่อให้เลเวลตันที่130แล้วนะครับเต็มที่เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ120-130% นั่นเองก็คือพอๆกับมอนครับไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่แต่สิ่งที่จะต้องทำบาลานซ์ใหม่เลยครับตรงนี้เนี่ยผลกระทบต่อผู้เล่นแต่ละชนชั้นครับมันจะกั้นกันอยู่ที่ออฟกิฟต์ครับผู้เล่นคนไหนที่เล่นออฟกิฟต์ขึ้นไปไหวเนี่ยเขาสามารถสลับออฟได้ง่ายๆลดออฟคิมาเพิ่มออฟโบลดออฟเจาะมาเพิ่มออฟโบแต่ถ้าเกิดว่าใครไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับคือเราเนี่ยยังเข้าไม่ถึงออฟแมวในส่วนที่เป็นออฟโบนัสครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือจะทำให้ระดับชนชั้นของผู้เล่นเนี่ยมันห่างกันมากขึ้นผู้เล่นที่เป็นเทียร์ที่เล่นออฟกิฟต์ไหวผมมองว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนเติมเยอะนะครับคนเติมเยอะอย่างพวกระดับพี่ๆเขาเนี่ยเขาจะยิ่งฉีกกับคนที่เป็นคนเติมกลางกับเติมน้อยลงไปอีกเรียกได้ว่า ROX ไม่ใช่เกมสำหรับคนเติมน้อยอีกต่อไปมึงไม่มีสิทธิ์ล่าบอสตอนนี้ก็ติดยากกันแล้วก็กลายเป็นยิ่งไม่ติดขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ในเรื่องของเอฟเฟกต์ในการทำของมาตีมอนเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นเพราะว่าคนที่เติมเยอะเนี่ยครับต่อให้เขาบาลานซ์โบนำทำให้มันไม่สมดุลเวลาตีมอนเนี่ยมอนมันคือผักปลาสำหรับเขาเลยนะครับมันฆ่าตายแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดได้เป็นผู้เล่นระดับชาวบ้านเลยที่เล่นของขาวอย่างเราเนี่ยครับผมคือยังไงเราก็ต้องโฟกัสมอนไว้ก่อนซึ่งก็จะทำให้เราตีบอสแย่ลงถึงแม้ว่าในแพทนี้มันยังอาจจะไม่ห่างกันมากแต่ในแพทหน้ามันอาจจะห่างกันมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็มีอะไรจะบอกเพื่อนๆนิดนึงครับผมตอนนี้เนี่ยเลเวลโลกของเซิร์ฟไต้หวันของผมมันเลเวล129นะแต่ของขาว130ยังไม่เข้าเลยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเขาไม่สนใจคนชนชั้นล่างขนาดไหนขนาดของขาวกูก็ไม่ทำแม่งแล้วหนักขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยโอเคครับผมบ่นไปเยอะแล้วครับทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าการปรับบอสแบบใหม่อย่างนี้ครับมันส่งผลต่อแต่ละอาชีพอย่างไรบ้างเริ่มต้นเลยครับผมพวกอาชีพที่ไม่สนค่าดีเฟนส์ครับแต่สนค่ารีดักชันเนี่ยคือโดนค่อนข้างที่จะเต็มกว่าอาชีพอื่นเนื้อไปแบบระดับกลางๆครับก็จะประกอบไปด้วยพวกสายเจาะที่ตีทะลุเดฟกับพวกอาชีพสายคลีทั้งหลายอาชีพที่ผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นพวกสายเจาะธรรมชาติที่ติดดีเฟนส์บอสอยู่แล้วเพราะว่าตัวคูณรวมตรงนี้มันน้อยลงครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าการหาค่าโบนัสมันก็หายากถึงแม้ว่าในทางทฤษฎีเนี่ยจะปรับค่าตัวคูณตรงนี้ตามได้แต่ว่าในทางปฏิบัติมันทำยากครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันยังเป็นสายเดียวที่สามารถแลกตัวคูณที่ทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นได้
ตัวที่โดนหนักที่สุดก็คือชูล่าสายปลาบอลครับเพราะว่า Defense Boss Flat เนี่ยน่าจะหายไปเยอะมากจนถึงขนาดที่ว่าดาเมจของคุณเนี่ยหายไปเกินครึ่งครับผลของการทำของครับผมเรื่องของการทำของเนี่ยยังเป็นของเซตเดียวเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าคุณต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าคุณจะทำมาตีบอสหรือว่าตีมอนซึ่งระดับผู้เล่นระดับล่างๆเนี่ยก็ต้องทำของตีมอนเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกจะไปทำตีบอสได้ครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถหาค่าโบจากการทำของทั่วไปได้ง่ายๆขณะที่ระดับผู้เล่นบนๆนะครับเขาสวิตช์เป็นค่าโบได้ง่ายก็จะทำให้มีผลตามมาอย่างนะครับก็คือชนชั้นของผู้เล่นครับตั้งแต่ที่คนที่เข้าถึงออฟกิฟกับคนที่เข้าไม่ถึงเนี่ยเวลาไปตีบอสครับดาเมจจะยิ่งห่างกันขึ้นไปอีกทุกอาชีพเนี่ยเวลาไปตีบอสโดนลดดาเมจหมดแต่ละอาชีพโดนลดมาไม่เท่ากันโดนลดมากโดนลดน้อยตัวที่โดนลดน้อยก็เหมือนกับว่าช่วงของดาเมจนะครับก็ยังไล่ตามอื่นได้ดีขึ้นตัวที่โดนลดหนักที่สุดก็คือชูล่าบาบอนก่อนหน้านี้มันแรงจนขี้โกงครับสำหรับผมนะผมมองว่ามันแรงเกินไปครับแต่ต่อให้ลดลงมาแล้วมันก็ยังแรงอยู่ดีติดระดับท็อปเทียร์อยู่ดีไม่ใช่ตัวที่เล่นไม่ได้แน่นอนครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะสมแล้วที่จะปรับอย่างนี้ครับเพราะว่าตัวตีไกลไม่ควรจะตีแรงกว่าตัวตีใกล้อันนี้ผมพูดมาหลายครั้งละและทีนี้ครับมันจะทำให้อาชีพอะไรล่าบอสเก่งขึ้นมาล่ะก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าปกติพวกอาชีพเจาะธรรมชาติที่ล่าบอสเก่งๆมันไม่ค่อยมีแล้วครับไอตัวที่พอจะเล่นขึ้นมาได้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นพ่อค้าแหละครับเพราะมันเป็นหนึ่งในตัวที่เจาะธรรมชาติและล่าบอสเก่งที่สุดอยู่แล้วอีกตัวนึงที่น่าจับตาคือซุปโนครับซุปโนสายเวทแล้วก็บาดแดนครับอันนี้น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนงบน้อยที่ดีที่สุดแล้วเพราะอาชีพมันเนี่ยเป็นอาชีพที่ดันโบค่อนข้างง่ายแล้วก็มีซัพพอร์ตปาร์ตี้ครับผมมองว่าเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบเฟรนลี่กับคนงบน้อยที่สุดเหลือแค่ไม่กี่ตัวที่พอจะเล่นได้ในเกมนี้แหละถามว่าพวกอาชีพพวกนี้น่าจะกลับมาเป็นท็อปเทียร์สุดๆเลยไหมผมมองว่าไม่ครับผมมองว่าไม้ของอาชีพตัวท็อปเนี่ยจะถูกส่งต่อกลับไปก่อนที่อาชีพชูล่าปาบอลจะคิดครับจะประกอบไปด้วยอาชีพสายคลิ3ตัวด้วยกันก็คือไนคิแอร์โซนิกโบกับชูล่าอีกแล้วครับแต่เป็นชูล่าอีกสายนึงครับสายสนับหนักที่เล่นสายเฮลเกตนั่นเองครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นความเห็นทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยมองยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ครับผมคิดว่าแพทนี้เนี่ยน่าจะมาประมาณช่วงปลายปีนี้เนี่ยแหละหลังจากที่กันสลิงเกอร์เข้าแล้วก็ช่วงไม่เกินประมาณวันอาทิตย์นี้ครับผมเดี๋ยวจะมาสตรีมเกี่ยวกับอาชีพกันสลิงเกอร์เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของ Mr. L ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ